ว่ามันก็มีมันมีอันทั้ง3 อัน4 อันไม่ใช่หรอไม่มันขาดไปอันนึงมั้งขาดอันนึงอ่ะเป็นตัวล้วนๆกันแล้วครึ่งตัวหิวมากอะลูกใหญ่ตัวใหญ่เป็นขนาดน้องจุดนี้24ครับเ
ข้าวโพดเปล่าเอาเลย ผมมี ผมซื้อถุงนึงอ่ะใช่ครับผมนี้พวกนี้ได้ไงแล้วก็พวกกล้วยผมซื้อเข่งนึงเข่งละ100ใกล้สี่มุมเมืองอ่ะผมเลยทำพวกนี้ได้ไงเพราะต้นทุนมันถูกอะไรมันก็สั้นอ่ะให้มองพี่โอ๊ตก็เลยแบบงั้นเดี๋ยวมีงานก็เรียกมาตลอดว่าแต่พี่กำหนดไว้ว่าขอแค่บังคับเบย์แฟชั่นไอแลนด์แล้วก็ดักเซ็ตของคนที่ความสุขของดีแค่ไหนก็ได้เอาไม่ได้ก็รู้ของพันเป็นน้องของ400น้อง400หรือมันเป็นพี่ไม่เล็กกว่านี่คือเราจะขายเป็นคนแกะเป็นคนแกะใหญ่กว่านี่เบฟคิงเบฟครบอ่ะเบฟครบอ่ะเยอะเอานิ้วแย่ไม่ออกนิ้วแย่ลงมาดูว่ารู้สึกวัดใกล้กว่าอีกเดี๋ยวเราจังอยู่ที่บ้านถ่ายรูปดูจะได้รู้ว่าจำแบบเรื่องเลขบัญชีที่ไว้อะที่จะโอนให้ไวที่สุดมันก็มีคนในตลาดอะไรคือเขาบอกจริงคนเอามาเอาด้วยเพื่อจะหักค่าตัวเองไงใช่ไหมจับ
นี่เชอไหม ชื่อของขวัญค่ะ อะไรนะ ชื่อของขวัญ ของขวัญ ใช่ตีลังกาหรือตีลังกา